ขั้นตอนการส่งเอกสารจากระบบจัดเก็บคลิกที่ชื่อตู้หน่วยงานคลิกที่ลิ้นชักส่วนงานและคลิกที่แฟ้มเอกสารที่ต้องการจากนั้นคลิกที่เอกสารคลิกปุ่มส่งเอกสารที่ช่องถึงให้ระบุชื่อผู้รับหากต้องการคลิกเลือกจากโครงสร้างให้คลิกที่คำว่าถึงคลิกสามเหลี่ยมที่หน้าหน่วยงานคลิกสามเหลี่ยมที่หน้าส่วนงานย่อยและคลิกเลือกรายชื่อผู้รับเพิ่มเติมจากนั้นคลิกปุ่มเลือกคลิกเลือกเอกสารแนบที่ต้องการส่งและคลิกปุ่มส่ง